ารตัวเองมากดูฝนโอ้ยก็ถ่ายไหมแล้วฝนก็ไม่ใหญ่เลยกำลังขึ้นรถไปที่พักจ้ามันหกเนี่ยเอามาโปรยข้างหน้าก่อนนี่อีกค่ะอีกอันค่ะทุกคนกวางเองนะคะ วันนี้ไม่ใช่วันนี้ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้แต่เป็นตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่เกาะล้านนั่นเองอันนี้คืออยู่ในห้องนะคะไฟอาจจะแบบแปลกๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ห้องจะบอกว่าห้องที่จองมาคือดีมากแต่งตัวเร็วๆดูเหอะแต่ว่าเห็นผมแบบนี้คือไม่ใช่อะไรคือเพิ่งมาถึงแล้วเป็นวันมีเป็นร้อยเป็นล้านวันเลือกที่จะมาวันอะไรลินวันที่พายุเข้าโหดูหัวเปียกไปหมดคือตอนนั่งเรือมาคือเปียกไปหมดเพราะว่าพายุเข้าแสงไฟคือไม่ได้เลยวันนี้คือมีเยอะแยะแต่ว่ามาวันที่พายุเข้าจ้าก็เลยนั่งเปียกฝนกันมาคือจริงๆอะฝนตกตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพแล้วก็คิดว่ามันจะหยุดแต่มันก็ตกมาเรื่อยๆจนเรามาถึงพัทยาเราก็ขึ้นเรือมาลงที่เกาะตะแหวนก็คือฝนตกทั้งทางจนมาถึงเกาะก็คือหยุดตอนนี้หยุดแล้วหัวเปียกตัวเปียกหมดเลยคือผู้ประสบภัยเวอร์มาเที่ยวทั้งทีก็มาวันที่ฝนตกแล้วคือสภาพอากาศเพิ่งเห็นว่าตก2 วันมา2-3 วันตกหมดเลยจ้ะก็ขอให้อย่างน้อยก็มีแสงให้เราถ่ายรูปสักหน่อยแต่ว่าตอนนี้จะมารีวิวห้องเพราะว่าประทับใจไม่รู้ว่าเพื่อนไปหาห้องอันนี้มาได้จากที่ไหนเพราะว่าห้องมันดีมากที่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้โปรโมทเนาะเขาไม่ค่อยได้โปรโมทแต่ว่าห้องคือดีมากแล้วก็ติดทะเลเดี๋ยวพาไปดูนี่ให้ดูเตียงก่อนจองเป็นเตียงเดี่ยวเพราะเราเป็นหญิงสาวเรานอนด้วยกันได้นะคะแล้วก็จะมีของกินให้สามารถกินได้ฟรีนะคะมีให้นี่มีกระจกสวยๆให้ด้วยนะคะถ่ายได้ยังอ่ะถ่ายได้แล้วนี่ให้ข้างบนนี่นะจ๊ะสวยมาถ่ายได้ถ้าใครแบบมานี่เขาก็จะมีอะไรนะเสื้อคลุมเสื้ออะไรไว้ให้ซึ่งดีเพราะว่าเราไม่ได้พกมาเลยพกผ้าเช็ดตัวเสื้ออะไรเงี้ยนี่เป็นระเบียงคือเราก็มานั่งชิลกันตรงนี้ได้เนี่ยฝนตกจริงให้ดูไม่คอนเทนต์ตกจริงอะไรจริงตกอยู่อันนี้คือเราจองเป็นห้องแบบจองห้องที่มันติดทะเลไม่ทันนะเราจองไม่ทันเราจองช้าหลินเราจองล่วงหน้าเท่าไหร่เดือนนึงไหมเดือนนึงก็ไม่ทันนะจองล่วงหน้าเดือนนึงก็ไม่ทันที่เนี่ยคือเขาไม่โปรโมทแต่ว่าห้องเขาดีมากเลยแล้วก็ชอบอยากให้ดูหลินเราได้ห้องนี้มาราคาเท่าไหร่2,500ในช่วงวันหยุดใช่เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าเรามาคุยกันไหมว่าแบบถ้าเราจะมาที่นี่เราต้องมายังไงบ้างถ้าจากกรุงเทพเราก็ขึ้นรถอะไรนะรถตู้ที่หมอชิดรถตู้ที่หมอชิดราคา140 บาทนะคะ150หรอ150 บาทไม่เห็นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเป็นคนไม่วางแผนเป็นคนไม่รู้เรื่องเป็นคนไม่รู้ด้วยว่าจะไปไหนคือตามใจเพื่อนหมดเลยอยากไปไหนไป ก็ขึ้นรถจากหมอชิดเป็นรถตู้150 บาทนะคะมาลงในท่าเรือเสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะขึ้นเรือหรือว่าขึ้นสปีดโบ๊ทถ้าขึ้นเรือเขาก็จะมีเวลาบอกเวลาออกเขาก็ออกเร็วเนาะออกเร็วออกทุกชั่วโมงก็คือคนเต็มก็ออกจริงๆออกเร็วกว่าเวลาที่กำหนดด้วยซ้ำเพราะว่าอาจจะมาช่วงคนเยอะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าพอเสร็จก็คือออกแล้วก็ราคาเรือเนี่ย30 บาทนะคะถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบความเร็วแบบว่าสปีดโบ๊ทที่มันจะเร็วแล้วมันอาจจะเวียนหัวแบบเมาเรืออะไรเงี้ย
ก็คือเรือมา30 บาทโอเคได้อยู่ แล้วก็ถ้าต้องการความรวดเร็วก็สปีดโบ๊ท140 บาทนะคะก็จะประมาณนั่งเรือเนี่ยประมาณ30 นาทีมาถึงเกาะแต่ถ้าสปีดโบ๊ทประมาณ15 นาที10 นาที15 นาทีมานี่แหละคือเราอ่ะอันนี้คือเราไม่รู้เลยว่าการนั่งเรือมันจะแบบไปลงที่เกาะไหนเนาะเพราะเราไม่ได้ดูอ่ะเรามาเลยอ่ะเรารีบเพราะตอนนั้นฝนมันตกแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจอเรือขึ้นเลยไม่รู้เลยว่าเรือนี้ลงเกาะไหนคือเราอ่ะไปลงที่เกาะตาแหวนแต่ว่าที่เราอยู่อ่ะมันเป็นอีกเหมือนเป็นอีกเกาะนึงอ่ะท่าเรือหน้าบ้านเราไม่รู้ว่าเราต้องลงยังไงอันเนี้ยถ้าใครที่จะมาก็ลองศึกษาดูว่าเราต้องขึ้นเรือยังไงแบบว่าแต่ว่ามันก็มาหากันได้นะมันก็จะมีรถ2 แถวอยู่ตรงนั้นรถ2 แถวอะอยู่ตรงหาดตาแหวนขึ้นมาที่เกาะหน้าบ้านเนี่ยก็จะประมาณ20 บาทแต่ว่าถ้านั่งวินก็40 บาทนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกก่อนนิดนึงพาไปดูทะเลนิดนึงมาทะเลไม่เห็นทะเลได้ยังไงเดี๋ยวพาไปดูอันนี้รองเท้าให้ไหมไม่มีเหรอไม่แน่ใจนี่มีตู้เย็นให้มีไดร์ปลอบผมให้นี่นะไม่มีไดร์ปลอบผมให้ไม่มีรองเท้าเหรอก็ต้องเดินไปเท้าเปล่าใช่ไหมใช่แล้วก็จะมีอาหารเช้าให้นะคะจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปชุดสีฟ้าของเราอะคือแบบมีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะเขาโดนแบบหอยเม่นอะแล้วเขาแพ้ถ้าแบบมาทะเลก็ระวังกันด้วยนะจะถ่ายรูปอะไรบอกว่าใครกลัวความสูงนี่ไม่ค่อยเหมาะนะดูข้างหลังสิเนาะน่ากลัวใช่ดูคนเยอะมากมาทะเลนะคะรู้สึกค้นพบบางอย่างนะคะนั่นก็คือการเดินโง่ๆบนหาดทรายเหนื่อยนะคะ ดูไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยมากทรายนี่คือดูดไม่ไหวเดินยังไงก็เอื่อยไม่ต้องมาเดินโง่ๆค่ะเดินเหนื่อยดีกว่าค่ะเนาะคนเดินไม่ไหวต้องถอดรองเท้าแล้วมันเหนื่อยมากนะเดินบนทรายเนี่ยเดินมาตั้งไกลเพื่อมาถ่ายกับต้นนี้ดูไว้ดูนะใครจะมาเดินไกลมากมาถ่ายต้นนี้น้ำใสมากน้ำใสมากดีมากตรงนี้ดีมาก
อีกอันหนึ่งเป็นเค้กบราวนี่ชีสแล้วก็น้ำมะม่วงนะคะมีคัมเบอร์ข้างหน้าด้วย อร่อยเลยมึง ไม่หวานด้วย ไม่หวานแล้วก็แบบชีสมันจะแบบเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะหอม นั่นแหละอย่างที่ของเขา อร่อยอร่อยมากแต่มันหอมมากเลยอะอร่อยกินดิป่ะ ก็ไปนั่งเองอันน่ะแล้วก็พา ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หาดตายายนะ สวยนะ รู้สึกว่าอันนี้สวยมาก หาดเนี้ยสวยมาก คือมันมีแบบดอกไม้เยอะด้วย แล้วก็มีโขดหินสวยอะ ทีนี้เก็บไปทัดผูกดิ ไปตอนนี้มาอยู่ที่ร้านยกยอนะคะ มาหา ปีกไก่ไหม แมวอาหารทะเลกิน นี่นะนี่แวะซื้อ มันอบชีสที่ข้างหน้ามาน่ากินมาก เท่าไหร่นะ60 9 อุ้ยคุ้มนะยังใหญ่เลย อร่อยมาก อร่อยมากมึง อร่อยมาก เอาช้อนมากิน อร่อยมากจริง ปกติกูเป็นคนไม่กินเลย ๆ อร่อยจริง น่ารัก กลับมาแล้วฮะทุกคนกับการไปเที่ยวกันอย่างหนักหน่วง แล้วก็กลับมาเล่นน้ำที่สระของรีสอร์ทอีก ตอนนี้ก็คือจะ4 ทุ่มแล้วดูหัวเปียกหมดเลยยังไม่ได้เป่าให้แห้ง ก็คือวันนี้จะมาสรุปให้ฟังคือหาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหาดเหมือนกัน ก็คือจะมีคนเยอะอาจจะเป็นเพราะช่วงเทศกาลแต่ว่าน้ำใสมากแล้วก็มันจะมีหาดที่ชอบก็คือหาดตายายจะอยู่ไกลหน่อย คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็เหมือนความหลากหลายมากกว่าเกาะอื่นๆอ่ะมันจะมีความแบบโขดหินให้ถ่ายมีหินสวยๆให้ถ่ายแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีต้นไม้ที่แบบเป็นดอกไม้เป็นอะไรให้มันถ่ายได้อะไรเงี้ยร้านอาหารเมื่อเย็นอะไปกินร้านยกยอจะบอกว่าไข่ปลาคือกวางรู้จักแต่ไข่ปลาริวกิวแล้วกวางก็เลยไปหาอ่านคือที่ร้านเขียนว่ายำไข่ปลาเรียวเซียวเรียวเซียวก็เลยงงว่ามันคืออะไรก็คือไปหาอ่านแล้วมันคือเป็นปลาชนิดเดียวกันอะแล้วพอไปกินแล้วมันคืออร่อยมากเป็นครั้งแรกที่เคยกินแล้วมันอร่อยมากฟิลมันเหมือนไข่แดงเค็มอะมันจะแบบมีความมันจะคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยได้มีรสชาติเท่าไหร่แต่แบบมันจะให้เท็กเจอร์ที่แบบมันแบบนวลๆน่ะแล้วมันอร่อยแล้วคือกับข้าวเขาคืออร่อยทุกอย่างแบบเขาปรุงมาแบบดีอ่ะสวัสดีวันที่2นะคะเราจะมาดูน้องห่านกันมาดูกันว่าเราจะมิชชั่นคอมพลีทไหมไปจ้าขณะนี้เวลา8 โมงเช้ายังไม่เห็นวี่แววของเป็ดเลยอาจจะไม่มี อาจจะไม่มีหรือเปล่า20 บาทจ้ามาให้น้อง หัวนึงแบ่งออกได้ตั้งหลายกิโล แล้วน้องมีแค่เนี้ย จะลงน้ำแล้ว น้องมีแค่เนี้ย ไม่ใช่ไป นึกว่าน้องจะมีเยอะเป็นฝูง ไม่เยอะแล้วน้องจะเข้านอนแล้ว ฮ
ก็ไปถ่ายรูปกับเป็ดมาแล้วนะคะ เป็ดเนี่ยเขาจะมีเวลาใช่ไหมมีเวลาในการออกมาแล้วออกคือเขาออกมาแค่แป๊บเดียวออกมาแบบโฉบผู้คนแล้วก็กลับไปนะคะ ค่าหัก20 บาทไปถ่ายกับเป็ดแบบคนเยอะๆหน่อยเฮ้ยแต่ว่าเราไปคนก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะหลิน วันนี้วันทำงาน อ๋อวันนี้มันทำงานนะคะ คนแบบไม่ได้เยอะแบบเท่าที่เราดูอะในรีวิวอะไปปุ๊บเจอเป็ดพอดีเลย ดีมาก แล้วก็กลับมากินข้าวที่รีสอร์ทนะคะ ที่นี่ดีอะชอบอะไม่คิดค่าอาหารเราด้วยเนาะเราไม่รู้ คือเราไม่รู้ตอนจองมาไม่รู้ว่ามีอาหารให้ แล้วพอมาถึงเขาก็บอกว่ามากินข้าวได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามีไม่คิดเพิ่มมานะเพราะบางที่คิดเพิ่มไงแต่ว่าพอเรากินเสร็จเราก็จะมาเก็บของแล้วเสร็จแล้วเราจะไปหาอะไรกินกันต่อ กินกันแบบว่าทั้งวันเว้ยกินแล้วกินอีกอะเราอะเราจะไปหาอะไรกินกันต่อที่ครัวปลาสร้อยนะคะแต่เราจะถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังไปทุกคนฮัลโหล ขายดีสีขาว โฟกัสหน้าเลยจ้ะ มันหกเนี่ยเอามาโกยข้างหน้าก่อน ทุกคนหลังจากที่เราบอกเราจะไปกินครัวป้าสร้อยนะคะ เราก็ไม่ได้ไปกิน เพราะว่าคนเยอะมากมากมากไม่มีว่างเลย คิวก็คือยาวด้วย แล้วก็เลยไม่ได้ไปกินแล้วก็ไปคาเฟ่กันมา ก็คาเฟ่ก็โอเคเนาะบรรยากาศดี แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วมาแค่นี้แหละลาทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กองด้วยนะไปแล้วค่ะกลับบ้านเมื่อวานพายุวันนี้ร้อน